วินาทีบรรลุธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านเกิดในครอบครัวแก่นแก้ว เป็นคนร่างสันทัดผิวค่อนข้างขาว หน้าตาคมสัน ตั้งแต่เด็กเป็นคนเอาการเอางาน รักการอ่านหนังสือ เฉลียวฉลาดเกินเด็กในละแวกเดียวกัน สามารถอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ นวนิยายของอีสานจนแตกฉาน ต่อมาอายุ 15 ปีได้บรรพชาเป็นสามเณร เพียง 2 ปีก็สึกออกมาช่วยครอบครัวเลี้ยงชีพ ระหว่างนั้นหลวงปู่เสา กันตสีโล ธุดงค์มาพักที่บ้านป่ากุดเม็ก อยู่ใกล้บ้านคำบง หมู่บ้านที่พักของหลวงปู่มั่น ป่ากุดเม็กเป็นป่าที่ร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นเม็กหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผักเม็ก ใบยอดของมันเอามาจิ้มกับน้ำพริก หรือเป็นผักเคียงกับลาบ ป่านี้เปลี่ยวร้างแทบไม่มีใครกล้าเดินผ่านทำให้ปลอดผู้คนเหมาะกับการบำเพ็ญสมาธิ หากใครคิดอยากจะมากราบหลวงปู่เสาก็จะต้องเดินมารวมหมู่กันหลายคน ข่าวมีพระธุดงค์มาปักกรดอยู่ใกล้หมู่บ้านรู้ไปถึงบ้านคำบง สร้างความปราบปลื้มให้กับชาวบ้านต่างพากันมาทำบุญนี่นับเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่มั่นตอนนั้นอายุ 17 ปีได้มอบตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสาหลวงปู่เสาเห็นหน่วยก้านของเด็กหนุ่มคนนี้มีแววจึงออกปากขออนุญาตโยมมารดาและบิดาของหลวงปู่มั่นว่าขอตัวบวชซึ่งผู้ปกครองทั้งสองอนุญาตด้วยความยินดีเส้นทางป่ากุดเม็กมีแต่หลวงปู่มั่นคนเดียวเท่านั้นที่กล้าเดินเข้าออกตามลำพังเพียงคนเดียวเพื่อมาเรียนกรรมฐานจากหลวงปู่เสายามที่อยู่กับครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นก็ทำหน้าที่เช็ดทำความสะอาดบาตรต้มน้ำคอยประเคนของบางครั้งบางคราวไม่ยอมกลับบ้านนอนพักค้างคืนในป่าเพื่อเรียนกรรมฐานกิตติศัพท์ชื่อเสียงอย่างหนึ่งของหลวงปู่มั่นในขณะนั้นคือเป็นหมอลำฝีปากเอกลำเดินนิทานพื้นบ้านอีสานได้อย่างไพเราะจับใจจนผู้เฒ่าผู้แก่ฟังแล้วซาบซึ้งจนน้ำตาไหลครั้นมาถึงงานวันบวชของนาคหลวงปู่มั่นในคืนวันก่อนบวชทางบ้านพ่อแม่พี่น้องตระกูลแก่นแก้วได้จัดงานมหรสพในงานมีหมอรำกล่าวสอนนาคบังเอิญว่าหมอลำฝ่ายชายไม่มาทำเอาบรรดาญาติและเพื่อนฝูงที่มาร่วมงานหมดสนุกผู้เฒ่าผู้แก่ได้รบเร้าให้นาคมั่นขึ้นเวทีด้นกลอนสดฝ่ายนาคมั่นทนรบเร้าเสียงอ้อนวอนผู้ใหญ่ไม่ได้จึงขึ้นเวทีทำหน้าที่หมอลำขานนาคแทนเรื่องนี้ไปถึงหูพระอุปชาได้ตำหนิว่าเป็นเรื่องไม่ควรกระทำอุดวิดเกือบไม่ได้บวชบรรดาญาติพี่น้องต้องยกขโยงมากราบขอขมาลาโทษครูบาอาจารย์ในที่สุดหลวงปู่มั่นก็ได้ออกบวชที่วัดสีทองจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดเลียบกับหลวงปู่เสาเพียง 1-3 พรรษาแรกที่หลวงปู่มั่นออกบวชพักที่วัดเลียบแม้เพิ่งออกบวชได้ไม่เท่าไหร่แต่เป็นพระหนุ่มที่มุ่งมั่นบำเพ็ญเจริญสมถวิปัสสนาอย่างเต็มที่ใช้คำบริกรรมพุทโธเป็นองค์ภาวนาในคืนหนึ่งหลวงปู่มั่นได้ฝันแต่ฝันนี้พิเศษเพราะเป็นสุบินญาณเป็นปริศนาธรรมท่านอธิบายภาวะขณะฝันยังมีสติตามรู้ความฝันว่าการหลับของเราในครั้งนั้นจะเหมือนว่าจะตื่นเพราะต้องกำหนดจิตให้มีสติเสมอเราฝันไปว่าเราเดินออกจากบ้านไปตามหนทางแล้วก็ไปสู่ป่าที่รกชัดมีทั้งหนามและไม้รกรุงรังเราก็เดินผ่านป่านั้นเรื่อยไปก็ได้มาพบต้นชาติต้นหนึ่งที่ล้มตายมีกิ่งก้านผุไปหมดเราก็ขึ้นบนขอนไม้ชาติที่ล้มนั้นปรากฏว่าขอนไม้ที่ใหญ่โตนั้นใหญ่โตขึ้นมากทีเดียวขึ้นไปบนขอนไม้ชาติแล้วจึงสังเกตรู้ว่าเป็นต้นชาติที่ตายสนิทไม่มีทางจะงอกงามขึ้นมาได้อีกมองไปข้างหน้าก็เป็นทุ่งเวิ้งว้างปลอดโปร่งกว่าทางที่ผ่านมาขณะนั้นปรากฏว่ามีม้าขาวตัวหนึ่งวิ่งมาจากทางไหนไม่รู้ก็เข้ามาเทียบข้างขอนไม้ที่กำลังยืนอยู่เราก็ขึ้นหลังม้าขาวนั้นทันทีม้าก็พาวิ่งห่อเต็มเหยียดไปกลางทุ่งพอสุดทุ่งก็พบกับตู้พระไตรปิฎกตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้าม้าก็ได้หยุดลงตรงนั้นพอดีแต่ไม่ได้เปิดประตูตู้พระไตรปิฎกก็พอดีรู้สึกตัวขึ้นเสียก่อนสุบินิมิตนี้เป็นปริศนาธรรมบอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
โดยที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะแทนความหมายได้ดังนี้บ้านคือเรือนที่อาศัยของตนบ้านในที่นี้หมายถึงเพศคฤหัสถ์ปุถุชนทั่วไปก็ยังคงก้มหน้าก้มตาใช้ชีวิตแบบไม่รู้ทิศทางในสังสารวัฏออกจากบ้านคือการสละจากเพศคฤหัสถ์ออกบวชเพื่อแสวงหาเส้นทางดับทุกข์เดินอยู่บนป่ารกชัดหมายถึงการเดินทางแล้วแต่ไปไม่ถูกทางจึงต้องเต็มไปด้วยความยากลำบากขอนไม้ล้มตายประโยคนี้มีความหมายสองอย่างรวมกันคือขอนไม้หมายถึงสังขารมนุษย์ในชาตินี้ส่วนคำว่าล้มตายหมายถึงไม่มีเชื้อให้สืบสายเกิดวงวานในภพชาติหน้าภพมนุษย์นี้เป็นภพสุดท้ายขาดเชื้อกรรมเป็นแดนเกิดนั่นหมายถึงหลวงปู่มั่นสามารถเดินบนทางการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องจนพ้นทุกข์ได้ทุ่งว่างเป็นที่ปลอดโปร่งหมายถึงทุกอย่างจะดำเนินการปฏิบัติไม่ลำบากนักม้าคือวิริยะที่ลงเป็นมรรคเป็นวิริยะที่เป็นธรรมเกิดขึ้นเองจากใจรักโดยมิได้บีบบังคับจึงสมัครสามัคคีม้าสีขาวหมายถึงการเดินทางไปสู่ความบริสุทธิ์อย่างรวดเร็วตู้พระไตรปิฎกคือการสำเร็จธรรมขั้นสูงแตกฉานในธรรมเข้าถึงปฏิสัมภิทาญาณแต่เปิดประตูพระไตรปิฎกไม่ได้หมายถึงได้สำเร็จปฏิสัมภิทานุศาสตร์สามารถอบรมพุทธบริษัทสี่ให้รู้ธรรมได้หลวงปู่มั่นพิจารณาสุบินนิมิตอันเป็นปริศนาธรรมบอกเหตุแห่งความใคร่ครวญละเอียดรอบคอบทำให้แน่ใจว่าจะบรรลุธรรมในชาติภพนี้แน่นอนเพียงแต่จะไม่ถึงปฏิสัมภิทาญาณซึ่งปฏิสัมภิทาญาณมีองค์ประกอบดังสีประการดังนี้ 1. ธรรมปฏิสัมภิทาญาณคือปรีชาแตกฉานในธรรมคือหัวข้อธรรมหรือหลักธรรมหรือเป็นเหตุปัจจัยอัฏฐปฏิสัมภิทาญาณคือปรีชาญาณในอัตถ์หรือเนื้อความคือคำอธิบายหรือผลประโยชน์นิรุตติปฏิสัมภิทาญาณคือปรีชาญาณในภาษาที่พูดกันในหมู่ชุมชนสูงต่ำหนักเบารู้ความหมายของคำฉลาดในการเลือกใช้คำพูดประกอบเข้ารูปประโยคได้ความกระทัดรัดไพเราะสละสลวย 4. ปฏิภาณปฏิสัมภิทาญาณปรีชาแตกฉานในการกล่าวธรรมด้วยปฏิภาณญาณคือมีไหวพริบทันคนในการโต้ตอบปริวัติเทศนาไปตามจริตอัธยาศัยของผู้ฟังได้แม้หลวงปู่มั่นท่านรู้ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในอรหันต์ผู้เต็มเปี่ยมด้วยบารมีปรีชาญาณในการอบรมสั่งสอนผู้อื่นให้บรรลุธรรมได้แต่ท่านก็ถ่อมตัวบอกคนอื่นเสมอว่าเพียงสอนผู้อื่นได้บ้างเท่านั้นผ่านเหตุการณ์สุบินนิมิตทำให้หลวงปู่มั่นหันมาสังเกตทบทวนภาวะจิตสมาธิที่ผ่านมาก็พบว่าเน้นความสงบเป็นใหญ่มันจนรู้สึกสบายก็จริงแต่ไม่ได้เกิดปัญญาไม่มีอะไรมากกว่านี้ยังหวั่นไหวไปตามกิเลสอยู่จึงได้เปลี่ยนหันมาจับความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในกายโดยใช้ฐานกายเป็นอารมณ์พิจารณากายคตาอย่างหนักใช้จิตกำหนดทุกอนูของร่างกายทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งและนอนหลวงปู่มั่นบอกว่าเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายบ้างขณะที่เดินจงกรมปรากฏว่าเหยียบบนซากศพคนตายที่นอนเรียงรายท่านบอกแบบถ่อมตัวว่าฝึกแบบนี้นานหลายเดือนค่อยเกิดปัญญาขึ้นมาบ้างภริยคุณาทานเสงปุตโสได้ตั้งข้อสังเกตว่าแม้หลวงปู่มั่นจะถ่อมตัวแต่บารมีที่สะสมในระหว่างบำเพ็ญโพธิญาณมีมากแม้จะไม่เต็มเปี่ยมแต่หลวงปู่มั่นเข้าถึงไตรวิภายญาณคือสามารถกำหนดจิตรู้นิสัยวาสนาของคนอื่นและเทวดารวมถึงเข้ากับปฏิสัมภิทานุศาสตร์จึงสามารถอบรมศิษย์จำนวนมากให้บรรลุถึงอรหันต์เป็นภิกษุสงฆ์ที่เต็มไปด้วยคุณวิเศษทางธรรมเป็นเนื้อนาบุญของโลกช่วงพรรษาที่3วัดเลียบได้ซ่อมแซมศาลาพระภิกษุสงฆ์ในวัดต่างก็มาช่วยกันทำงานไม้บางรูปก็ทำหน้าที่ใส่ไม้ใส่กบโดยยังคงทำกิจของสงฆ์อยู่ทุกวันทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นไม่ได้ขาดพอมีเวลาเป็นส่วนตัวหลวงปู่มั่นก็จะปลีกจากหมู่คณะมาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธวันหนึ่งขณะที่นั่งสมาธิภาวนาจิตรวมเป็นสมาธิหลวงปู่มั่นอธิบายว่าจิตรวมเป็นอัปปนาสมาธิปฐมฌานอุคหานิมิต
เป็นปรากฏเห็นตัวเองมานอนตายอยู่ข้างหน้าห่างประมาณ1 วามีสุนัขตัวหนึ่งลากไส้ออกไปกินจึงได้กำหนดอยู่ในนิมิตนั้นจนร่างเน่าเปื่อยเห็นหลายศพทั้งตายเก่าตายใหม่แล้งกาสุนัขถึงกัดกินอยู่เหลือแต่กระดูกเต็มไปทั้งวัดจากนั้นเริ่มมองเข้ามาในตนเห็นแต่ร่างกระดูกมองเห็นพระเนนก็เห็นแต่ผ้าจีวรคลุมร่างกระดูกเนื้อตับไตไส้พุงไม่มีเวลาไปบิณฑบาตมองดูชาวบ้านก็เห็นแต่เครื่องนุ่มห่มที่ห่อกระดูกเวลาพูดคุยเห็นกันก็เห็นแต่ฟันกระทบกันได้ทำให้เกิดสำเนียกนึกและอยากหัวเราะแต่มีสัญญาณบอกว่าอย่านะเดี๋ยวเป็นบ้านิมิตโครงกระดูกอสุภกรรมฐานที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นประสบการณ์ที่เพิ่งเคยพบเคยเจอหลวงปู่มั่นจึงเข้าได้กราบเรียนสอบถามจากพระอาจารย์สาวกันตสีโลท่านพิจารณาคำบอกเล่าของศิษย์แล้วตอบตรงๆว่าไม่รู้สิเราไม่เป็นให้พิจารณาไปหลวงปู่มั่นจึงกลับมาที่วัดนั่งสมาธิภาวนาพิจารณาโครงกระดูกในนิมิตกระดูกรวมเป็นดวงแก้วประมาณเท่าผลมะพร้าวเพ่งดูดวงแก้วสว่างไปข้างหน้าปรากฏว่านิมิตอันหนึ่งคล้ายกับภูเขาอยู่ข้างหน้าคิดอยากจะเข้าไปดูได้เดินเข้าไปมองเห็นเป็นชั้นถึง5 ชั้นเดินบนบันไดแก้วไปยังชั้นที่1ถึงชั้นที่5หยุดอยู่แค่นั้นแล้วจะกลับในขณะนั้นปรากฏว่าได้สะพายดาบอันคมกล้าเล่มหนึ่งพร้อมสวมรองเท้าวิเศษจากนั้นก็ออกจากสมาธิในคืนต่อมาหลังจากเสร็จจากการทำวัดสวดมนต์ตามหน้าที่กิจของสงฆ์หลวงปู่มั่นก็นั่งสมาธิภาวนาพอจิตสงบก็ปรากฏนิมิตเป็นกำแพงแก้วมีประตูเข้าออกได้จึงเข้าไปผลักประตูเห็นมีเส้นทางใหญ่คล้ายลาดด้วยซีเมนต์นึกอยากไประหว่างสองข้างทางมีพระภิกษุนั่งสมาธิอยู่มีขายประทุนเกวียนเรียงรายทั้งซ้ายขวาเดินไปจนสุดทางมีถ้ำเงื้อมผาอยู่มากและเห็นดาบทตนหนึ่งแต่เราไม่สนใจเดินต่อไปจนถึงผาสูงชันเดินต่อไปไม่ได้จึงหยุดแค่นั้นสมาธิคืนต่อมาพอเห็นถนนใหญ่นั้นก็เดินไปอีกพอสุดถนนอยู่หน้าเหวลึกมีสะพานทอดข้ามไปฝั่งโน้นท่านก็เดินข้ามเหวไปจนถึงสุดสะพานเป็นภูเขาอีกฟากหนึ่งมองไปข้างหน้าเห็นหลังคาคล้ายหลังคาโบสถ์วิหารหรือพระราชวังอย่างนั้นมีกำแพงประตูค่ายครูหอรบเดินต่อไปถึงประตูเอามือผลักดูปรากฏว่าประตูติดลูกดานแน่นหนาผลักไม่ออกจึงเดินกลับมาวันต่อมาหลวงปู่มั่นเจริญสมาธิภาวนาพอจิตสงบปรากฏนิมิตว่าตนเองเดินไปอีกพอถึงกำแพงประตูเปิดคอยอยู่แล้วเลยเดินเข้าไปจะว่าเป็นวัดก็ไม่ใช่จะเป็นวังก็ไม่ใช่แต่มีโบสถ์มีวิหารมีวังสะอาดสะอ้านแต่ไม่มีใครหรือพระอยู่ท่านจึงเดินไปตามสถานที่ต่างๆนั้นพอไปถึงโบสถ์ซึ่งเปิดประตูอยู่ก็เดินเข้าไปเป็นโบสถ์ว่างไม่มีคนอยู่แต่เห็นธรรมาสตั้งอยู่มีหมอนมีที่รองนั่งเหมือนธรรมาสเทศทั่วไปแต่สวยงามวิจิตรด้วยลวดลายลงรักปิดทองหลวงปู่มั่นจึงขึ้นไปนั่งบนธรรมาสนั้นพอนั่งเสร็จก็เห็นภาชนะอาหารมาวางไว้ข้างหน้ามีกล่องข้าวในภาชนะมีกับคือแตงกวาที่ซอยเป็นคำและมีน้ำพริกปลาป่นท่านได้รับฉันอาหารนั้นซึ่งมีรสอร่อยพอฉันเสร็จภาชนะนั้นก็หายไปมีความรู้สึกขึ้นมาว่าสถานที่นี้คือพระนิพพานพักอยู่พอประมาณแล้วก็ออกมาจิตถอนจากสมาธิเป็นปกติหลวงปู่มั่นมีความรู้สึกว่าท่านถึงพระนิพพานแล้วแต่พอเอาเข้าจริงยังไม่ใช่หลวงปู่มั่นเป็นสัตบุรุษผู้เอาชีวิตเข้าพิสูจน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันทั้งสังเกตเห็นอารมณ์ของตนเองอย่างหวั่นไหวต่อการกระทบของอารมณ์ภายนอกโดยเฉพาะเพศตรงข้ามยังนึกรักอยู่จึงยังรู้สึกชังและรังเกียจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เองอารมณ์ที่หวั่นไหวไปกับกระแสโลกภายนอกผ่านอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นจุดที่หลวงปู่มั่นสังเกตพบเห็นเท่านั้นจนถึงกับปราลบว่าเอ๊ะนี่เรามาถึงพระนิพพานแล้วทำไมจึงยังหลงรักหลงชังอยู่ได้เล่าเห็นจะไม่ใช่พระนิพพานแล้วกระมังนั่งสมาธิทีไรไปที่นั่นทุกทีพ
ภายหลังหลวงปู่มั่นมาเฉลยให้ฟังว่าพระภิกษุนั่งสมาธิใต้ประทุนเกวียนก็คือรูปพรหมส่วนวัดหรือวังนั้นคืออรูปพรหมทีนี้พอสังเกตเห็นว่านั่งทีไรถึงที่นั่นทุกทีหมายถึงนั่งสมาธิทีไรจิตดิ่งเข้าสู่รูปพรหมและอรูปพรหมเพราะทำจนเป็นวสีคือชำนาญทำสมาธิทีไรจิตรวมตกลงไปในสมาธิแบบอัตโนมัติโดยไม่รู้ตัวหลวงปู่มั่นจึงเปลี่ยนวิธีใหม่ไม่นั่งสมาธิใช้การเดินจงกรมดูจิตว่าจิตเกิดอะไรมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างไรขณะที่กำลังจะเข้าสมาธิก็พยายามสังเกตอาการทุกขณะจิตของจิตนั่นเองพอนึกได้ดังนี้แล้วจึงตั้งใจใหม่แต่จะไม่ให้จิตมันรวมเดินจงกรมก็เอาจิตไว้ที่กายจะบริกรรมพุทโธหรือมูลกรรมฐานก็แล้วแต่ไม่ให้จิตรวมไม่นั่งสมาธิเวลาจะนอนก็นอนเลยทำอย่างนั้นต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ขาดสติหลวงปู่มั่นเจริญสติต่อเนื่องดังสายน้ำที่ไม่ขาดสายติดต่อกัน3 วันในวันที่3สติเต็มเปี่ยมมีกำลังวังชาแข็งแรงติดตามความเร็วของสมาธิทันคราวนี้หลวงปู่มั่นนั่งสมาธิพอนั่งปุ๊บจิตรวมใหญ่รวมคราวนี้ไม่ออกไปข้างนอกอยู่กับที่ปรากฏว่าร่างกายนี้พังทลายลงไปเลยปรากฏเป็นไฟเผาเหลือแต่กองเท่าฐานแล้วจมหายลงไปในแผ่นดินขณะนั้นจิตอยู่กับที่รู้ขึ้นมาว่าถูกละทีนี้เพราะจิตไม่ไปไหนอยู่กับที่แล้วไม่หยุดอยู่แค่นั้นแล้วเกิดความรู้ใหม่ขึ้นมาว่าทุกข์คือสภาพที่ทนได้ยากเราควรกำหนดรู้เราได้รู้แล้วสมุทัยคือแดนเกิดแห่งทุกข์เป็นสภาพที่ควรละเราได้ละแล้วนิโรธคือการกระทำให้แจ้งซึ่งอริยสัจเราได้ทำให้แจ้งแล้วมรรคคือศีลสมาธิปัญญาเป็นปฏิปทาควรเจริญเราได้เจริญแล้วภาวะสมาธิจิตที่เดินสายอริยสัจอยู่นั้นปรากฏการณ์มหัศจรรย์จิตหมุนซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนคือเป็นไปเองโดยไม่ได้ปรุงแต่งเป็นผลจากการอบรมเจริญมรรคมีองค์8ให้ต่อเนื่องคุณธรรมในเนื้อช่วงวินาทีบรรลุธรรมชั้นแรกของหลวงปู่มั่นได้กล่าวว่าเป็นลักษณะอาการของจิตคือเกิดดับต่อเนื่องยกอยู่ในฌานหรือเสวยผลแห่งมรรคที่เจริญแล้วนั้นลักษณะของจิตที่เป็นอย่างนี้เรียกว่าโคตรภูญาณคือญาณความรู้ที่ก้าวข้ามจากปุถุชนโคตรก้าวสู่อริยมรรคเป็นปฐมมรรคโสตาปัฏฐิผลเป็นพระโสดาบันธรรมะเป็นอาการิโกไม่เลือกกาลและสถานที่เรื่องนี้เป็นหัวข้อที่ใครๆท่องจำขึ้นใจแม้อยู่ในกรุงเทพเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความจอแจคับข้างของผู้คนแต่ณนาทีนี้ครั้งหนึ่งในอดีตกลางถนนสายหนึ่งณศูนย์กลางแฟชั่นความทันสมัยจากยุโรปหลวงปู่มั่นได้เข้าถึงธรรมมาแล้วเหตุเกิดในพรรษาที่8หลวงปู่มั่นเดินทางเข้ากรุงเทพพักกุฏที่วัดสระปทุมหรือวัดปทุมวนารามในปัจจุบันเพื่อศึกษาทั้งปริยัติและปฏิบัติไปพร้อมๆกันระหว่างที่จำพรรษาที่นี่3 พรรษาท่านต้องเดินทางไปยังวัดบรมนิวาสเพื่อศึกษาฟังธรรมจากท่านเจ้าคุณอุบารีคุณูปรมาจารย์จันสิริจันโทเป็นประจำคืนเดือนเพ็ญราตรี1หลวงปู่มั่นพร้อมสหธรรมิกราว5 รูปได้เดินทางไปฟังธรรมจากท่านเจ้าคุณอุบารีตามปกติขณะที่พระคารวานี้ได้เดินทางกลับวัดสระประทุมบนถนนพระราม1ยามราตรีแสงเพ็ญกระจ่างส่องสว่างมองเห็นภาพ2 ข้างทางโดยไม่ต้องใช้ไฟประทีปส่องขณะที่พระสหธรรมิกท่านอื่นๆเดินก้มหน้าก้มตาไปล่วงหน้าส่วนหลวงปู่มั่นเดินตามหลังพอเดินผ่านหน้าวังของกรมพระสวัสดิวัดวิสิตรปัจจุบันคือโรงเรียนช่างกลปทุมวันซึ่งเป็นวังแบบยุโรปสมัยนั้นนับว่าแปลกตาสวยงามมากหลวงปู่มั่นมองเห็นเข้าใจก็คิดไปอัตโนมัติว่าสวยงามแต่ความต่อเนื่องของสติสัมปชัญญะทันทีที่คิดว่าสวยงามเท่านั้นจิตรวมลงไปให้เกิดความรู้ขึ้นมาว่าดินหนุนดินจิตก็ไม่หยุดนิ่งกลับรวมลงไปอีกแล้วเกิดญาณขึ้นมา
กำหนดด้วยอริยสัจเสมือนเป็นพรรษาที่3ที่วัดเรียบที่รู้ธรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่2จิตรู้อริยมรรคทวนของเก่าขึ้นมาว่าดินหนุนดินคือสังขารทั้งหลายที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองเพราะธาตุสี่รวมกันโดยมีธาตุดินเป็นธาตุนำเพราะเป็นของแข็งเหมือนเอาดินมาก่ายก่อขึ้นมาส่วนธาตุนอกนั้นอาศัยซึ่งกันและกันได้ความรู้เพิ่มเติมว่าอริยธรรมนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนหัวหลักหัวตอขี้ดินขี้หญ้าฟ้าแดดดินลมพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงเดือนดาวนักขัตฤกษ์ที่ไหนยังตั้งคงอยู่ที่คนนี่เองไม่เลือกการสถานที่อริยบทหลวงปู่มั่นชี้ชวนให้ดูว่าดูแต่เรานี่สิยืนว่ากันกลางถนนในกรุงเทพนี้เลยคืนเดือนเพ็ญ3ที่ถ้ำไผ่ขวางหลวงปู่มั่นได้กล่าวว่าเราบำเพ็ญสมณธรรมมาถึงบัดนี้ก็เป็นเวลา12ปีทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะทำที่สุดแห่งกองทุกข์ในวัฏสงสารในเพ็ญคืนนี้4 ปีนับจากเหตุการณ์เข้าถึงธรรมบนถนนกลางกรุงเทพเส้นทางธรรมของหลวงปู่มั่นมีแต่บ่ายหน้าข้ามวัฏสงสารท่านได้เที่ยวปรีวิเวกทุดงไปตามป่าตามจังหวัดต่างๆผ่านจังหวัดอุบลราชธานีดงพญาเย็นภูเขาหลายลูกในวันหนึ่งเกิดนิมิตถึงถ้ำสิงโตหรือถ้ำไผ่ขวางอยู่บนเขาพระงามจังหวัดลพบุรีถ้ำไผ่ขวางอยู่ข้างน้ำตกมีลักษณะเป็นป่าทึบอากาศเย็นสบายอุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์นานาชนิดอาทิช้างเสืองูเห่าสถานที่แทบจะไร้ผู้คนอาศัยระหว่างทางเดินขึ้นเขาชาวบ้านเห็นมีพระภิกษุต่างถิ่นรูปหนึ่งสะพายบาตรโกรธเกรียมารยาทเคร่งครัดในพระธรรมวินัยจึงตรงเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงว่าหลวงพ่อจะไปไหนหลวงปู่มั่นตอบว่าจะไปบำเพ็ญสมณธรรมในเขาลูกนั้นชาวบ้านฟังแล้วตกใจรีบยกมือไหว้ท่านแล้วกราบนิมนต์ว่าอย่าเข้าไปเลยหลวงพ่อเพราะพระที่เข้าไปในถ้ำนี้ตายไปแล้ว6 องค์ขอให้อยู่กับพวกฉันที่บ้านไร่นี้เถิดอย่าเข้าไปเลยหลวงปู่มั่นรับความปรารถนาดีของชาวบ้านเอาไว้ในใจแล้วตอบว่าโยมขอให้อาตมาเป็นองค์ที่7ก็แล้วกันจากคำพูดของชาวบ้านก็พอทำให้หลวงปู่มั่นเข้าใจสภาพของถ้ำบนภูเขาในป่าได้เป็นอย่างดีจิตใจไม่มีหวาดหวั่นกลับเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวยอมสละชีวิตเพื่อธรรมพอถึงถ้ำไผ่ขวางจัดแจงวางสัมภาระเก็บปัดทำความสะอาดบริเวณที่พักพอตกค่ำก็บำเพ็ญภาวนาตามวิสัยลุงเช้าเดินลงเขามาบิณฑบาตอย่างนี้ผ่านเดือนอ้ายเดือนยี่จนล่วงเข้าใกล้เพ็ญเดือน3อันเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทำให้หลวงปู่มั่นระลึกถึงสมัยพระพุทธกาลช่วงที่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญภาวนาต่อสู้กิเลสมารจนบรรลุธรรมท่านได้ปรารภขึ้นว่าเราบำเพ็ญสมณธรรมมาถึงบัดนี้ก็เป็นเวลา12 ปีทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์ในวัฏสงสารในคืนเพ็ญนี้การตัดสินใจแบบนี้ทิ้งทวนแลกชีวิตกับธรรมะยามเช้าเช่นเดียวกับทุกๆวันหลวงปู่มั่นหลังจากฉันเช้าเรียบร้อยเพียงพอแก่สังขารให้บำเพ็ญธรรมะได้จากนั้นก็จะบำเพ็ญสมาธิภาวนาพอนั่งได้ไม่นานก็เกิดไม่สบายกายอาหารที่ฉันเข้าไปไม่ย่อยทำให้อาหารเป็นพิษส่งผลให้ท้องร่วงอาเจียนอย่างหนักท่านจึงหวนนึกถึงคำพูดของชาวบ้านพลางลำพึงกับตนเองว่าตัวเราเองก็เห็นจะตายแน่เหมือนพระเหล่านั้นแต่คำปรารภนี้ล้วนไม่ใช่วิสัยนักรบแห่งกองทัพธรรมหลวงปู่มั่นจึงออกเดินสำรวจมองหาสถานที่นั่งสมาธิและแล้วที่หน้าผาเหวลึกมีก้อนหินใหญ่อยู่ปากเหวพอให้คนไปนั่งได้หลวงปู่มั่นจึงขึ้นไปยืนบนก้อนหินใหญ่นั้นแล้วหยิบก้อนหินอันเล็กๆโยนลงไปในเหวใช้เวลานานพอควรจึงจะได้ยินเสียงกระทบของก้อนหินหลังจากดูทำเลเป็นที่เรียบร้อยหลวงปู่มั่นท่านได้กล่าวปณิธานว่าเอาละถ้าเราไม่รู้แจ้งเห็นจริงก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เป็นอันขาดถ้าเราจะตายก็ต้องตายขอให้ตายตรงนี้แล้วขอให้หล่นลงเหวนี้ไปจะได้เป็นที่ว้าวุ่นแก่ใครๆที่จะต้องมากังวลทำศพให้เราคืนนั้นท่ามกลางขุนเขาแสงจันทร์กระจ่างเป็นสักขีพยานเฝ้าดูการบำเพ็ญภาวนาของหลวงปู่มั่นจิตของท่านสว่างไสวดุจกลางวันเห็นกระจ่างชัดแม้แต่เม็ดทรายเล็ก
จิตโอภาสประภัสสอนเห็นชัดในนิมิตที่เข้ามารวมถึงการพิจารณากายคตาตลอดจนธรรมะต่างๆนาน3 วัน 3 คืนโดยไม่ลงไปบิณฑบาตไม่ฉันอาหารเกิดนิมิตปรากฏเห็นบุตรสาวของโยมที่อุปถากมายืนเรียกร้องความรักจากท่านจิตของหลวงปู่มั่นไม่ได้หวั่นไหวไปตามจิตไม่ได้ยินดียินร้ายกับสาวงามนั้นท่านพิจารณาว่าอันเรื่องเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็พิจารณามาอย่างช่ำชองแล้วจะมาหลงอีกหรือฉับพลันภาพหญิงสาวนั้นก็แก่เฒ่าและล้มตายลงเหลือแต่กองกระดูกหายไปในแผ่นดินจิตจึงถอนขึ้นมาขณะนั้นจิตมีความปิติซาบซ่านถึงเอกคตายานกายเบาจิตเบามีความสงบระงับจิตเดินเข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌานจตุตฌานโดยลำดับพักอยู่ในจตุตฌานนานพอสมควรแล้วจึงถอยออกมาจนถึงปฐมฌานจึงหยุดในลำดับนี้หลวงปู่มั่นท่านเกิดปุเพนิวาสานุสีทญาณคือรู้อดีตชาติเกิดนิมิตภาพลูกสุนัขกินนมแม่หลวงปู่มั่นรู้ด้วยใจว่าลูกสุนัขก็คือตัวท่านเองในอดีตที่เกิดมาเป็นสุนัขนับชาติไม่ถ้วนสาเหตุมาจากลูกสุนัขมีความพอใจในอัตภาพของมันจงส่งผลให้เป็นลูกสุนัขติดภพติดชาติอยู่หลายชาติสร้างความสลดสังเวชให้กับท่านเป็นอย่างมากจากนั้นหลวงปู่มั่นได้ค้นลงถึงต้นสายปลายเหตุพบว่าเราปรารถนาพระสัมมาสัมโพธิญาณจากนั้นภาพในอดีตชาติสมัยพุทธกาลหลวงปู่มั่นเกิดเป็นเสนาบดีได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสักยมุนีขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาถึงมหาสติปัฏฐานสูตรหลวงปู่มั่นได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อเบื้องหน้าพระพักตร์ของพุทธเจ้าว่าขอให้ข้าพเจ้าพึงได้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์เถิดนับจากวาระจิตนั้นหลวงปู่มั่นดำรงอยู่โพธิสัตว์ทำบำเพ็ญพระโพธิญาณมาหลายร้อยชาติเมื่อได้บุพเพนิวาสานุสติญาณทำให้หลวงปู่ระลึกถึงชาติภพต่างๆพอสมควรเห็นถึงความน่ากลัวของวัฏสงสารและหากปรารถนาจะบรรลุพระธรรมพระนิพพานในชาตินี้จะต้องสละเสียจากพระโพธิญาณก่อนที่หลวงปู่มั่นจะตั้งจิตถอนจากโพธิญาณท่านได้เดินสมาธิเฝ้าย้อนรำลึกในอดีตชาติว่าท่านเพิ่งจะมาเริ่มตั้งจิตปรารถนาต่อพุทธภูมิต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าสากยโคดมเท่านั้นเส้นทางการบำเพ็ญเพียรเพียงแค่ครึ่งพุทธกาลทั้งในอดีตชาติที่ผ่านมาท่านระลึกได้ถึงความยากลำบากของการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏท่านสลดสังเวชแม้ท่านบำเพ็ญบารมีเพียงใดก็ยังเกิดเป็นแค่หมาขี้เลื้อนถึง500ชาติทำให้หลวงปู่มั่นมองดูสรรพสัตว์ในสังสารวัฏที่ยังคงหลับไหลเขาเหล่านั้นยังไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญชะตากรรมเช่นไรเมื่อสิ้นชีวิตลงไปครั้นหลวงปู่มั่นจะละถอนจากโพธิญาณก็ให้สงสารสัตว์เหล่านั้นแต่เมื่อมองดูท่ามกลางสรรพสัตว์ทั่วไตรภพยังมีขบวนมหาโพธิสัตว์มีจำนวนมากที่ได้พยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่าเป็นนิตยโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่จักได้รับการบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตและยังมีพระโพธิสัตว์อีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับพยากรณ์ยังอยู่ในสังสารวัฏเพื่อการบำเพ็ญบารมีการช่วยคนสรรพชีวิตให้พ้นทุกข์เมื่อพิจารณาดังนี้หลวงปู่มั่นจึงอธิษฐานจิตละจากพระโพธิญาณคืนจันทร์สว่างฟ้าพระจันทร์เต็มดวงมีธรรมชาติจะทรงกฎยามเที่ยงคืนเป็นภาพที่งดงามสงบสงัดมีแต่สรรพเสียงของป่าเป็นเพื่อนขณะที่หลวงปู่มั่นเดินจิตภาวนาใหม่ปรากฏว่าแสงสว่างเมื่อจิตรวมกันแล้วเกิดเรื่องอันสะพรึงกลัวภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือนราวกับมีใครเอามือมาเขย่าเสียงลมพัดโหมกระหน่ำผ่านป่ามีเสียงไม้หักโค่นเกลียวกราวแต่หลวงปู่มั่นดำรงในสมาธิไม่หวั่นไหวกับเสียงอึทึกรอบข้างท่านบอกว่าแรงสั่นสะเทือนราวกับภูเขาจะพลิกคว่ำบรรยากาศอันน่ากลัวรอบข้างทำเอาท่านเกือบลืมตาแต่ระลึกได้ถึงคำอธิษฐานจิตถึงธรรมะหลวงปู่มั่นจึงพิจารณาภาวะธรรมที่เกิดขึ้นยิ่งพิจารณาธรรมเท่าไรความโหดร้ายของสภาพรอบตัวยิ่งทวีความรุนแรงไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแต่สติของท่านมั่นคงกว่าขุนเขาที่นั่งไม่อาจโยกคลอนได้
ขณะที่เฝ้าดูอาการของสติสมาธิที่มั่นคงไม่หวั่นไหวกับสิ่งรอบข้างอยู่จู่ๆมียักษ์ร่างใหญ่สูงทะมึนสูงเท่าต้นไม้ถือตะบองเหล็กส่องรัศมีเหมือนเปลวไฟเดินย่าง3 ขุมตรงมาที่หลวงปู่มั่นพร้อมกับตวาดลั่นสถานป่าว่าจงลุกจากที่เดี๋ยวนี้มิฉะนั้นจะต้องตายพูดจบยักษ์ก็เงื้อกระบองขึ้นสุดแขนเพื่อหวดฟาดลงหลวงปู่มั่นเต็มกำลังหลวงปู่มั่นเกือบเผลอจะลืมตาแต่อำนาจสติได้รู้ทันจึงได้ระงับไว้ตลอดระยะเวลาเกือบ3 เดือนที่เจริญสติจนกลายเป็นมหาสติไม่สะดุ้งหวาดไหวให้ปรุงแต่งเคลื่อนจิตให้สถานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้แต่น้อยท่านจึงตอบยักษ์ไปว่าเราไม่ลุกทันใดนั้นยักษ์ฟาดกระบองลงมายังร่างของท่านเต็มกำลังมหาศาลจนร่างหลวงปู่มั่นจมลึกลงไปในดินราว10 วาแต่ร่างของท่านก็ลอยขึ้นมาเหนือแผ่นดินได้อีกเจ้ายักษ์ทะมึนหันลี้หันขวางเห็นต้นตะเคียนใหญ่ขนาด10 คนโอบก็ตรงเข้าไปถอนขึ้นมาทั้งต้นรากของต้นไม้ขาดจากดินเศษดินยังกระเด็นมาโดนร่างหลวงปู่มั่นที่นั่งสมาธิด้วยยักษ์ใหญ่แค้นมองมาที่ร่างหลวงปู่มั่นตัวจิ๋วด้วยความโกรธตาแดงเป็นไฟเนื้อต้นตะเคียนฟาดที่ร่างหลวงปู่มั่นจนแบนไปกับก้อนหินจนก้อนหินไม่สามารถจะต้านทานได้แหลกละเอียดไปในพริบตาในวิธีนี้เองหลวงปู่มั่นเกือบจะลืมตาดูสภาพรอบข้างแต่กำลังของมหาสติดำรงมั่นเป็นตัวกำกับพิจารณาอารมณ์ละเอียดอ่อนที่ปรากฏขึ้นในใจคนพบว่าแท้จริงแล้วใจของท่านมีอาการภวะพะวงของการปรารถนาพระโพธิญาณซึ่งเรื่องนี้เป็นธรรมชาติของหน่อเนื้อพุทธะทันทีที่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์โพธิจิตลงในเนื้อนาใจต้นไม้แห่งโพธิจะแทงหน่อเติบโตต้นไม้นี้ย่อมเป็นที่พึ่งที่อาศัยของสัตว์ทั้งปวงคุณธรรมและความรอบรู้ในขอบข่ายของพุทธะอันประมาณมิได้นี้จะหลั่งไหลเข้าสู่จิตตลอดจนเส้นทางพระโพธิญาณหลวงปู่มั่นได้สร้างสมทศบารมีเพื่อให้บริบูรณ์พร้อมที่จะสั่งสอนอบรมสรรพชีวิตให้เหมาะสมตามนิสัยและตลอดแตกฉานในอุบายเพื่อสอนให้ผู้อื่นได้เข้าถึงธรรมได้ง่ายและรวดเร็วตามกำลังบุญของแต่ละคนเมื่อมหาสติทราบถึงเหตุที่กลางกั้นขั้นสุดท้ายสิ่งที่ติดค้างในใจของท่านก็หมดลงพบเบื้องหน้าเราไม่มีแล้วพรหมจรรย์เราได้จบแล้วหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านได้กล่าวขึ้นณเวลาการนี้เองเมื่อได้สละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าทุกอย่างในโลกก็มีสภาพเหมือนอันเดียวดุจหน้ากลองชัยโลกนี้ราบลงหมดคือสว่างเตียนโล่งร่างกายของเราประมวลเข้าที่ดังเดิมยักษ์สูงทะมึนมองเห็นเหตุการณ์พลิกผันได้กลายร่างเป็นมนุษย์เข้ามากราบขอขมาลาโทษแล้วหายไปในที่สุดขณะนั้นเสียงไก่ขันดังเป็นระยะบอกเวลาใกล้รุ่งคะเนว่าน่าจะตี 3 ถึงตี 4ความเงียบสงบของราตรีกลับมาบรรเลงอีกครั้งราวกับเตรียมเฉลิมฉลองในวาระพิเศษของการกำเนิดสัตบุรุษในรอบ1,000 ปีหลวงปู่มั่นเจริญสมาธิก้าวลงสู่ทุติยฌานตติยฌานและจตุทัชฌานพอถึงดึกก็อาศัยพักเอากำลังในฌานส่วนปฐมฌานคือการพิจารณาวิปัสสนาญาณเมื่อจิตใช้กำลังพิจารณาข้อธรรมแล้วย่อมพักในฌานเพื่อให้เกิดกำลังต่อไปพอจิตพักในจตุทัชฌานจนมีกำลังจิตก็ได้ถอยออกมาสู่ปฐมฌานเกิดวิปัสสนาญาณรู้เห็นความเป็นไปของชาติภพของสัตว์โลกจากนั้นได้พิจารณาต้องต้นสายปลายเหตุของชาติภพในหมู่สัตว์ทั้งปวงหลวงปู่มั่นค้นลงได้ความตามปฏิจจสมุปบาทว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติชาติเป็นปัจจัยให้เกิดชราพยาธิมรณะโสกปริเทวะหลวงปู่มั่นแทงตลอดถึงลูกโซ่ของภพชาติได้อริยมรรคอันเป็นเครื่องตัดกิเลสจึงพิจารณาในดวงจิตพบว่าเมื่ออวิชชาไม่เกาะเกี่ยวได้แล้วอวิชชาดับลงสังขารก็ดับสังขารดับวิญญาณก็ดับตลอดจนตัณหาอุปาทานภพชาติชราพยาธิมรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะก็ดับทั้งหมดคราวนี้จิตรวมใหญ่แต่จิตไม่พักเหมือนที่ผ่านมา
เกิดมีญาณขึ้นมาว่าภพเบื้องหน้าเราไม่มีแล้วพรหมจรรย์เราได้จบแล้วกิจอันเราควรทำเราได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ควรไม่มีอีกแล้วญาณชนิดนี้เรียกว่าอาสาวัคยญาณคือความรู้ว่าความสิ้นไปแห่งอาสวะพร้อมกับอวิชชาก็หายไปไม่ก่อนไม่หลังตะวันขึ้นมาและเดือนก็ตกไปรวมความว่าญาณเกิดขึ้นอวิชชาหายไปพระอาทิตย์ขึ้นมาพระจันทร์ตกไปไม่ก่อนไม่หลังเมื่อญาณเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้ขับไล่ไสส่งอวิชชาเจ้าผู้มีอวิชชาเอ๋ยเจ้าเห็นผู้ไม่รู้ไม่เห็นเจ้าจงหนีไปอยู่กับเราไม่ได้แล้วอวิชชาก็ไม่ได้บอกกล่าวอำราว่าญาณผู้รู้แจ้งเห็นจริงเจ้าเป็นผู้รู้ผู้เห็นเอ๋ยข้าอยู่กับเจ้าไม่ได้แล้วข้าขอลาเจ้าไปก่อนต่างก็ไม่ได้ขับไล่แต่ท่านก็มีความมืดกับพระอาทิตย์ก็เหมือนกันพระอาทิตย์ขึ้นมาความมืดก็หายไปพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ขับไล่ไสส่งความมืดหรือพระจันทร์เจ้าเลยเจ้าผู้มืดผู้ดำเอ๋ยเจ้าอยู่กับข้าไม่ได้แล้วเจ้าจงหนีไปความมืดก็ไม่ได้บอกกล่าวร่ำราไม่ได้ว่าพระอาทิตย์ผู้แจ้งสว่างผู้มีเดชอำนาจอันกล้าเลยข้าอยู่กับเจ้าไม่ได้แล้วข้าขอลาเจ้าไปก่อนหาเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นไม่เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาความมืดก็หายไปฉันใดก็ฉันนั้นนับจากวินาทีบรรลุธรรมนามหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจึงจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์นี้สืบไปขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ